บ้านบิวกินแหละ เธอว่าไงบ้านนี้เป็นบ้านพีได้ไหม ได้อยู่นะเสื้อแบบอย่างเงี้ยลกๆอย่างเงี้ยบ้านพีนะ คือเหมือนคนสองคนที่ออกเวิร์ดอะ ไทยอินให้ด้วยอ่ะ ผมดูยังไงพวกปราสาทเก่าๆมันก็ไม่ได้แพงมากนะ อ๋อนี่จะเป็นคริสต์มาสแรกที่อังกฤษคือตอนเนี้ยพุ่งตรงมาค่อนข้างเครียดเพราะว่ามันมีคนมาถ่ายกับเราพี่คิดว่าเหมือนเขาก็คือเป็นเบอร์ใหญ่คือเขาน่าจะทำงานกับโปรดักชันระดับโลกอะเยอะ คือตอนเนี้ยสั่นไปหมดละ แล้วพอเขามาถึงอะพี่ว่าเขาอาจจะคาดหวังกองใหญ่ป่ะ แล้วเขาก็มาเจอเรา แล้วพอมันมาถึงปุ๊บมันก็มีแค่นี้สวัสดีค่ะ ไม่ผิดหวังเลยครับ ทุกคนบิวกินมารายการเรามีเรื่อง สวัสดีครับ ผิดหวังยัง ไม่เลยครับ คือกองเรามีแค่นี้เลย แบบสบาย คือตอนแรกรู้สึกว่าบิวกินพยายามมองแบบมันมี เขาหาอยู่ว่าแบบมีโปรดักชั่นแบบโปรดิวเซอร์อยู่ตรงไหนหรือว่าแบบพี่ตากล้องหรือว่าพี่แบบ วันนี้บิวกินมาลอนดอนมีเรื่องเล่านะคะ เป็นมิติใหม่มากๆพี่ขอบอกก่อนมันจะมีกฎคือพี่กับบิวกินสนิทกันแล้ว ๆใช่ครับ เพราะว่าพี่โดนเขย่าแล้ว แต่ว่าพี่ชี่ยังแล้วพอพี่ชี่ยังไม่สนิทกับน้องอ่ะพี่ชี่กับน้องอ่ะตอนเนี้ยคือเหมือนคนสองคนที่ออกเวิร์ดอ่ะเหมือนเป็นคนสองคนที่เหมือนโดนจับมาให้ไอซ์เบรกกิ้งกันอ่ะพี่ชี่กับบิวกินต้องสนิทเลยบิวกินเขย่าครั้งเขย่าแรงๆอีก ผมแตะนิดเดียว ก็เอาเป็นว่าวันนี้อยากให้บิวกินสบายๆ ได้เลยค เพ รับ ราะว่าเรามีเรื่องเล่าเป็นรายการสบายๆอยู่แล้ว วันนี้ยูอยากพูดอะไรพูดไปเลย ได้ ถ้ายูไม่แฮปปี้กับอะไรยูบอกเลยเราตัดออกหมด ได้ ก็ ครับ สรุปพอถ่ายจบบิวกินบอกว่าผมไม่แฮปปี้กับทั้งต้อง มีความในใจที่อยากจะบอกบิวกินมานานแล้ว ทุกอย่างเซอร์ไพรส์หมดเลยนะ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย ไม่มี นี่ไม่คือคนงงว่ารายการนี้มันไม่มีสคริปต์หรอคนชอบเรียกแมวเราเป็นบิวกินตลอดเลยอะ ไม่ครับ ช่องบิวกินลูกคือชื่ออะไรนะ ลูกชื่อบิวกี้กับบัมกิน แต่กูเรียกว่าอะไรนะ บิวกินคือเราอยากถามบิวกินมานานแล้ว อันนี้คือชื่อจริงๆเลยใช่ปะ ชื่อจริงๆเลยครับ ทำไมถึงชื่อบิวกินอะ มีพี่น้อง 3 คนนะป๊าชอบดิสนีย์มาก คนโตชื่อมิกกี้ครับ คนที่ 2 ชื่อวินนี่ ตอนก่อนผมจะเกิดเขาตั้งชื่อผมว่าอียอแล้วเขาก็เหมือนรู้สึกแปลก แล้วอีออมไม่น่ารักตรง ๆ ไหน เขาก็เลยแบบ เกิดออกมาเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นบิว มาจากไหนก็ไม่รู้ พอเกิดมาแป๊บหนึ่งอ่ะ พี่คนโตผมเขาก็พูดว่าบิวกินพูดออกมาแบบอยู่ดีก็พูดออกมา แล้วป๊าก็เลยตั้งเลย เอาเป็นว่าวันนี้น้องอียอก็มาอยู่กับเราในรายการ พิทมีแมว2 ตัว ขออนุญาตอินเสิร์ตเรื่องตัวเองเข้าไป ได้ ตัวแรกชื่อบัมกิน แล้วตัวที่2อ่ะชื่อบิวกี้คือชาวเน็ตอ่ะพร้อมใจกันทุกคนเรียกชื่อแมวฉันว่าบิวกินไม่รู้ทำไมเราแค่อยากจะบอกเฉยๆอ่ะทุกคนมันเป็นแบบความในใจ แล้วก็ที่มาของชื่อลูกกอล์ฟก็คือตอนที่พี่เกิด สรุปก็คือวันเนี้ย ยังไง ไม่มีไม่ต้อง อยากรู้เหมือนกันนะ ไม่ เนี่ย เอาง่ายๆคือตอนเกิดมาหัวกลมค่ะ ตอนเกิดมาหัวกลมแล้วก็เหมือนลูกกอล์ฟแม่ก็เลยตั้งชื่อว่าลูกกอล์ฟจบ แล้วลูกบอลลูกบาส ก็ถ้าหัวใหญ่กว่านี้จะเป็นลูกบอลกับลูกบาสนะคะน้องอียอ อ๋อ น้องอียอค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ Museum of the Home ให้เดาก่อน Museum of the Home ต้องเป็นเกี่ยวกับโรงแรมอะไรอย่างงี้ป่ะครับ ใช่เลยถูกต้องเลยแถวนี้เราไม่แก้เขา อ๋อ หมดมัมหมี่คือหมดมัมหมี่ โอเค ปุ๊บน่ารักเก่งจังเลย เอาล่ะ Museum of the Home วันนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเขาบอกว่านี่คือ evolution of the home over 4 centuries นี่คือ 100 ปี ถูกต้อง คือจะพูดเองแต่ว่านี่ที่ติดนิสัยว่าเหมือนเพลินอาจารย์แล้วชอบเติมคำใช่ปะกูกำลังจะพูดกูไม่ได้เว้ยคือเนี่ยพอเป็นอาจารย์อะเด็กชอบคิดว่าตั้งใจเรียนจะได้มีอนาคต วิวัฒนาการของบ้านอะตลอด 4 ศตวรรษถามก่อนเลยบิกินสำหรับบิกินอะบ้านคืออะไรนี่เลยเดินคุยไปด้วยเร็วให้สะดวก บ้านก็เป็นปัจจัย 4 ไงพี่ลูกกอล์ฟเอาไว้แบบอยู่อาศัยเซฟโซนของเรา พิชชี่ล่ะบ้านคืออะไร บ้านคือผู้คนแมวและหม้อหุงข้าว ถ้ามี3อย่างนี้ I'll call them home จะมีใครถามกูบ้างไหมนะ สำหรับพี่ลูกกอล์ฟอะไรก็ บ้าน ไม่ คืออะไรครับ บ้า พี่ น กอล์ฟ พี่ว่าของพี่คือ home is where the heart is อ่า นี่คือชาร์จมาตั้งแต่ถามพี่วิชชี่เลยนะ ปูมา ปูมา ให้ตัวเองมันเริ่มเป็นโรงพยาบาลแข็งมาอยู่แล้ว เรากลับไปแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจ นั่นคือบ้าน ที่นี่ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นมิวเซียมที่กว้างมาก ไปด้วยกันไปด้วยกั นี่เทคนิ แพ คน ให้ดู ยูมาอันเนี้ยครั้งแรกที่รู้สึกมันให้ความรู้สึกยังไง ก็ร่มรื่นดีนะครับ ใบไม้น้อย อ่านได้ฟังแต่ต้นเขาบอกว่าอะไร This museum not only presents intriguing snapshots of homes through time but also encourages you to question what makes a home เขาบอกว่ามันไม่ได้เพียงแต่แบบให้คุณเห็นว่าเนี่ยมันมี snapshot ของบ้านเนี่ยผ่านการเวลา แล้วมันเป็นพวกแบบอาจจะดูเป็น snapshot ที่น่าสนใจที่เราเคยคุยกันว่า intriguing ไปแล้วในตอนเก่าๆไปลองหาดูว่าคือเป็นน่าสนใจประมาณนั้นแต่มันยังทำให้เราเนี่ยเกิดการตั้งคำถามด้วยว่า what makes a home อะไรกันที่มันทำให้บ้านเป็นบ้าน
นี่ผมเริ่มจับเพจซิ่งการพูดพี่ลูกกอล์ฟได้แล้วเขาพูดว่า it's a home จะมีจังหวะกระตุกแล้วแบบเขม็งตานิดนึงแบบ แล้วเราจะรู้สึกหรือต้องตอบอย่าง นี่คือสี่ 100 ปี มัมหมี่ค่ะลูกคุณมันแกล้งค่ะ สังเกตนะครับ มันเป็นเรื่องราวดีๆมา เรื่องดี ปกติไปมิวเซียมอะไรบ้างไหม ไปบ้าง อันเนี้ยแบบเป็นครั้งแรกของพี่เคยมาไหมอันนี้ ไม่เคย เนี่ยจะเป็นครั้งแรกของพวกเรา มันเป็นมิวเซียมที่โชว์คล้ายๆกับ What Makes a Home Home ที่พี่ลูกกอล์ฟบอกเนาะตลอด 400 ปีที่ผ่านมาแล้ววันเนี้ยมันสเปเชียลมากๆ คือเขาบอกว่ามันจะมี Winter Festival คลิปนี้มันจะลงกลางปล้อง Vlogmas Series ของบิ๊กพอดีมันต้องมีความคริสต์มาส เพราะงั้นมันจะเป็นบ้าน 400 ปีที่เป็นเรื่องราวในช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาเซเลบรตกันยังไง มีรีเควสมาล่าสุดสองพี่ยงพูดว่ายงมีบ้าน แล้วก็มีรีเควสมาว่าบิวกินพูดได้ไหม ผมมีบ้าน ผมมีอะไรบ้าง ผมมีรถ ผมมีอะไรอีก ผมมีพี่พิชชี่แล้วก็พี่ลูกกอล์ฟด้วย เลิศผมมีมงกุฎฉันรู้นะว่าคุณกำลังรอให้เขาพูดอะไรเขาไม่พูดหรอกผมมีพี่ลูกกอล์ฟพี่พิชชี่วันนี้จะมีคำศัพท์ที่ยากแล้วนะ วันนี้ต้องขอสัญญากันก่อนนะ ถ้าไม่รู้อะไรต้องตอบว่าไม่รู้คือรุ่นเราเนี่ยอย่างแรกเลย คือไม่ต้องคิดว่าเราต้องรู้ทุกอย่างคำศัพท์อะไรที่เจอแล้วแบบไม่รู้ก็คือให้กรี๊ดออกมาเลยว่าไม่รู้ และคำศัพท์ที่ยากในวันนี้ ผม คือ ผิด โฟน แล้ว อินรู้ว่าจะเฮาส์แล้ว ขอมาก Arms House itchy เหมือนโรงทานป่ะ ผมไม่รู้ครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าอยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษอะ range ของการศัพท์มันกว่าอยู่มาเรียนแบบเกี่ยวกับพวก entrepreneur ที่เป็นพวกศัพท์แบบธุรกิจอะไรเงี้ยใช่ไหมบางทีถ้าเราไม่รู้ศัพท์อะไรช่างมันสิ่งหนึ่งที่เจอตอนมาเรียนโทเรียนเสร็จปุ๊บแล้วกลับไปไทยอะคนก็จะรู้ว่าถ้าจบโทมาแล้วเธอต้อง เหมือนรู้ทุกค ถามศัพท์กูมาแล้วบางทีโอ้โหไปถามเกี่ยวกับแบบศัพท์เกี่ยวกับฟิสิกส์ศัพท์อะไร ไม่รู้ ฉะนั้นคือไม่รู้ช่างมัน ถามสตีเฟนก็ไม่ได้รู้ทุกคำทุกคน เพราะฉะนั้น คือเราต้องมองคำว่า arms a l m s ก่อนแต่ว่าคำเนี้ยมันจะออกเป็นเสียงตัว z arms คือ clothing food or money that is given to poor people There you go A L M S arms เขาว่ามันคือ all use ด้วยเป็นภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างเก่าแล้ว มันคือพวกแบบเสื้อผ้าอาหารแล้วก็เงินที่เราเอาไปให้กับแบบว่าคนยาก ให้ จน ฟรีเลยอะ ของทำทานอะมีตัวอย่างบอกว่า in the past people thought it was their religious duty to give alms to the poor ก็คือว่าในอดีตอะคนจำนวนมากเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่ทางศาสนาที่ต้องทำทานไปทำโรงทานไปอะไรอย่างเงี้ยนั้นอันนี้เป็นคำที่คุณต้องรู้ก่อนพอรู้ปุ๊บมันก็จะมาพอเชื่อมได้แล้วว่า Arms House เดี๋ยวจะให้น้องเดวิดเขาอ่าน definition วันนี้บิวกินมีชื่อมือ บิลกินอีออเดวิด Arms House คืออะไรคะ A private house built in the past where old or poor people could live without having to pay rent สำหรับไอ้ที่ตรงนี้ที่เรากำลังอยู่เนี่ยมันเคยเป็น Arms House มาก่อน แล้วแต่ก่อนเนี่ยเห็นไหมเขาบอก residents had to provide their own furniture but paid no rent and were given coal a new gown and 6 quid a year to live from เคยเป็นโรงทานเป็นที่อยู่ที่พักอาศัย หมดเลยล่ะ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยพิพิธภัณฑ์นี้ทุกคนคือเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์บ้านของแต่ละยุคในอังกฤษนะสร้างตั้งแต่ปี 1914 คือให้คนมาตั้งคำถามกันว่าอะไรที่ทำให้บ้านเป็นบ้านนะคะก็คือสะท้อนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1630 ไปจนถึงปี 1990 เนาะตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยอายุ 110 ปี แต่ว่าจัดแสดงประวัติศาสตร์ของบ้านเรือนต่างๆเนี่ย 400 ปีเลยคือมันดูเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นทุกคนแต่ว่ามันเคยมีดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งว่ามันมีรูปปั้นไม่พึงประสงค์อยู่และนี่คือรูปปั้นเจ้าปัญหารูปปั้นตัวดราม่าของมิวเซียมนี้เลยรูปปั้นตรงเนี้ยอย่างที่เห็นว่าจริงๆอ่ะมันก็คืออยู่ข้างหน้าของอีมิวเซียมนี้เลยอันเนี้ยคือรูปปั้นของคุณเจฟฟรีย์ เรื่องราวคืออะไรรูปปั้น คือเขาบอกว่าคนเนี้ยคือเป็นนักธุรกิจเป็นเหมือนเมเยอร์ออฟลอนดอนในยุคตอนนั้นด้วยยุค 1685 เป็นพ่อค้าทาสคือการค้าทาสชาวแอฟริกันกว่าแบบ10 ล้านคนอ่ะเขาแพ็คมาในเรือในสมัยนั้นที่เขาค้าทาสกันซึ่งจริงๆอ่ะมันเลยทำให้มีคนตั้งคำถามเยอะมากว่าทำไมถึงต้องมีรูปปั้นนี้อยู่ตรงนี้ด้วยในเว็บไซต์ของมิวเซียมเองอ่ะเขาเลยต้องแถลงการณ์เหมือนกันเรื่องรูปปั้นเนี้ยเพราะว่ามันมีนักแอคทิวิสต์ออกมาเยอะแยะมันก็เป็นเหตุการณ์ทราจิกที่ว่าต้องมีรูปปั้นเขาอ่ะคือเพราะว่าตั้งแต่สมัยที่เป็นโรงทานเขาเป็นคนบริจาคเงินให้กับตึกนี้แล้วเขาก็อยากจะขอบคุณเขาก็เลยตั้งรูปปั้นเนี้ยขึ้นมาเอาไว้ตรงนี้นะคะตั้งปุ๊บวอแตก ก็ถือว่าเป็น controversial figure นะ ค่อนข้างซึ่งแบบ นะ วอแต่ วอแตกคืออะไร แบบวีนอะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบมันอาจจะยังทำให้คนแอฟริกันในยุคสมัยหรือคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นในตอนนี้เนี่ยมันดูเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดหรือเปล่าอะไรพิพิธภัณฑ์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกให้ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เรายังเจอเขาอยู่ตรง โอ นี้ เค นะคะแต่ใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าแต่ว่าการที่มีอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นการระลึกถึงในแง่ที่ว่าไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งอะมันก็คือเป็นการบันทึก เคยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ถูกไหม ใช่เป็นจุดบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าสิ่งนี้จะอย่างไรต่อ
จะย้ายเขาไปในที่ที่รับตาขึ้น ก็คือหลังต้นไม้ ตรงนี้เอง หลังต้นไม้นี้ก็ให้มันเป็นกระบวนการของทางมิวเซียมต่อไป ของอนาคต ก็ไว้ติดตามกันต่อไป พร้อมเข้าแล้วนะ เฮ้ย ขอเดินแบบเฟียสเข้าไป1 2 3 5สุดไปเดินที่เหมาะกับ MV ใหม่ บิลกินเดินแบบเป็นธรรมชาติสุดๆ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นมิวเซียมที่เหมือนโชว์แบบพวกอาร์ตเดคอร์เน้นโชว์ศิลปะเฉยๆแต่ว่าคนทั่วไปเข้าถึงยากแล้วคนก็น้อยลงเขาก็เลยเทิร์นมันมาให้เป็นแบบสเปซิฟิกโชว์เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อะไรเงี้ยให้คนเข้ามาดู มันทำให้นึกถึงเพลง Golden Hour เพราะอยู่จันไหมตอนเราคุยกันคำบรรยายมีด้วยคำหนึ่งคือ nostalgia เนี่ยก็รู้สึกถึงเพลงของยู ไทยอินให้ด้วยอ่ะ เป็นไงเผื่อใครยังไม่ฟังรีบเลย Golden Hour ใครที่ไม่ฟังไปบอกเขาหน่อยให้เขาไปฟังเร็ว ก็ Museum of the Home นี่มันแบบ nostalgia ขายเพลงค่ะ มันก็ตีความได้หลายอย่าง มันพูดถึงความรักที่ผ่านมาแล้ว ที่มันเป็นหนึ่งในครั้งที่ดีที่สุด เราคงไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกแล้ว กับคนรักกับครอบครัวที่อาจจะแยกจากกันไป หรือว่าแบบกับหลายๆโอกาสหลายๆบริบทที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลย ๆเนี่ยพี่เห็นห้องนี้ก็ทำให้พี่นึกถึงในสมัย 200 ปีที่แล้วก็เป็น Golden Hour ของพี่ จะบอกว่าถ้ามาช่วงอื่นของปีอ่ะมันจะไม่ได้เห็นเป็นภาพนี้นะมันจะเป็นห้องนี้ในยุคนี้แต่ไม่ใช่เป็นการ celebrate Christmas การ celebrate holiday แต่ละช่วงแต่ละยุคของแต่ละ community ในอังกฤษอ่ะเขา celebrate กันยังไง เขาจะกำลังจำลองว่านี่คือ Christmas preparations in 1878 แล้วก็เขาก็มีการสร้างเรื่องราวซีนาริโอนี้ขึ้นมามีตัวละคร และนี่คือ และนี่คือเนื้อหาเยอะมากเลยระหว่างเลยเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เหมือนละเอียดมากๆ อ๋อ ที่เหมืน อย่างยุคนี้ก็อาจจะเป็นแบบ Indian influence ไง British colonial ที่เข้ามามีอิทธิพลในช่วง 1878นี่มันคริสต์มาสยังไงวะกิน ผ้าม่านสีแดงเขียวอะ อ๋อ คริสต์มาส อันนี้บ้านพ่อแม่ 1914ใช่บ้านที่พี่ไปล่าท้าผีตอนนั้นปะ เนี่ยใช่บ้านพ่อคือเป็นเดิม ดิฉันอ่านมาแล้วค่ะว่าบ้านนี้ celebrate ยังไง ไม่ใช่ผ้าม่านสีแดงแบบที่ยายบิวกินบอก คืออันเนี้ยเป็นการ celebrate แบบฮานูกาการ recovery ของเยรูซาเล็มกลับขึ้นมาก็เป็นของ community หนึ่งจะไม่ได้ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสหรืออะไรแต่เขาจะ celebrate ด้วยการจุดเทียน 8 วัน กี่ปีมาแล้ววะ1913 111 ปี บอกเลยเก่งจังเลยสปอร์ตไหมสปอร์ต เมื่อกี้ระหว่างที่เธอไปทำเรื่องประวัติศาสตร์บ้านนี่วะฉันและน้องบิวกินน่ะคุยกันไปมาบิวกินก็บอกว่าผมอยู่ที่นี่อ่ะผมโดนยิงแอบไปน้องโดนยิงแอบอะไรผมโดนยิงแอบพวกปราสาทเก่าๆมันก็ไม่ได้แพงมากนะทำไมเป็นทาร์เก็ตของปราสาทอ่ะ แต่มันน่าตกใจอะมีสวนมีแบบ แต่มันราคามันโอเค ราคามันแบบ ย่อม ร้อยล้านอย่างเงี้ย ย่อม แต่ว่าหมาย ยาว ถึงว่าของมันดูแบบ พอเทียบกับแบบว่าไซส์ของปราสาท ใช่ครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะทุกคนว่าเวลาแอดเขายิงเนี่ยมันเป็นอัลกอริทึมที่ยิงไปที่ทาร์เก็ต ในขณะของพี่ตอนนี้แอดยิงโยเกิร์ต ยกเลย พี่ที่เนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่เอาไว้เช็ดขี้แมวอย่างเงี้ยซื้อภาษาที่ลอนดอน ไม่เคย ไม่แต่คนเขาซื้อจริง คนเขาซื้อแล้วไปรีโนเวทมันบ้านจริง เหมือนอีตอนนั้นที่เราไปไง1956 พี่อายุเท่าไหร่ตอน 1956 ฮัลโหลพี่ชี่พี่เกิด1985ไงเขาถามว่ากลัวอายุเท่าไหร่ในปี1956อยู่กินเผ็ดอยู่คนเดียวเลยอย่ามายุ่งออกไป คือตอนนี้บิวกินรออยู่ว่าจะเข้าเพลงเมื่อไหร่รีบขายเลย เมื่อกี้เป็นซีนสมมุติ ที่สมมุติ นี่คือยิ่งดุยิ่ง ชอบ เมื่อกี้เป็นไงดุไหม ดุฮะ มันคืออะไรยิ่งดุยิ่งชอบช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากอีชื่อเนี้ยสิ่งเนี้ย มาจากไหนครับได้ยินจากไหน ก็จะยินจากในเน็ตในตอนที่มันแบบว่า ก็ตอนที่มัน คลิป ปล่อย มัน เพล ล ง งแล้ว ก็คือว่ายิ่งดุยิ่งชอบเป็นซิงเกิลใหม่ยิ่งดุยิ่งชอบเธอ เมาส์หน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องเป็นยิ่งดุยิ่งชอบเอาดี เวลาที่เราแบบเราโดนดุอะไรเงี้ยหลายๆคนก็จะรู้สึกไม่ชอบแบบเสียใจอะไรเงี้ยอย่างผมเนี้ยเวลาแบบไม่ใช่แบบดุแบบด่าแต่เป็นเรื่องที่แบบโอ๊ยอย่าลืมนั่นสิอย่าลืมนี่อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นการแสดงความห่วงใยอะการแสดงความห่วงใยว่าอย่าลืมทำนั่นนะอย่าลืมทำนี่นะเฮ้ยทำไมต้องทำนั่นทำนี่อีกอะไรเงี้ยมันเป็นแอคชั่นที่แสดงถึงกู๊ดวิว ๆโดนใครดุบ่อยสุด ดุบ่อยสุดครับ One semester later. และคำตอบจะเฉลยในปี 2027 ถ้าตั้งแต่เด็กๆเลยก็จะเป็นป๊ามาไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบหวังดีมากกว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วเราเป็นคนดุไหม ดุนี้ดูเหมือนกันนะ แล้วแต่เวลาแล้วแต่จังหวะ จังหวะแบบไหนที่เรา อะไร จะแบบ บ้าง เป็น ที่ คน ทำอะไรบ้างที่ทำให้ดูดุพฤติกรรมแบบไหนที่ได้บอกว่าทำแล้ววิกินชอบดุ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะคุยกันไปแล้ว สื่อสารกันไปแล้วตกลงกันไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนไม่เข้าใจกันคุยใหม่ ถ้ามันแบบยังซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยผมก็จะเริ่มแบบหงุดหงิด
แล้วเหมือนกับว่า จะอยู่ด้วยจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าจะต้องไปเรียนแล้ว ทำไมอยู่ไม่ได้ทำไมอยู่แบบพี่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวกูดูเองพี่เองเนาะอ๋อแต่ว่า would you classify ตัวเองว่าเป็นคนดุ ก็ไม่ครับ เราเป็นคนแสดงความห่วงใยผ่านการแบบนี่ไหมคือถ้าเราแบบว่าอยู่ในโพลตรง ไม่ นั้ ผ น มทำให้เลยครับ อ๋อ คือมันเห็นเฟสติฟแบบนี้แต่มันมีเรื่องราวเป็นบ้านของแบบ working class แต่อันเนี้ยคือธีมของเขาห้องเนี้ยพอมันเป็นคริสต์มาสปุ๊บอะเขาลืมเรื่องความกังวลเรื่องเศรษฐกิจเลยคือง่ายๆคือไม่ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี หรือไฟจะโดนตัดลืมไปหมดเลย เอาพลังทุกอย่างเอเนจีทั้งหมดมาฉลองเทศกาลคริสต์มาสการแบบเชิญญาติเยิดอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่ แต่นี่ไงที่แบบพี่ลูกกอล์ฟเคยถามพิดว่าทำไมถึงชอบคริสต์มาสมากอะไรเงี้ยเฟสทีฟแบบมันจอยคือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่อย่างน้อยแบบเป็น magical moment ที่ทำให้เราลืมความลำบากหรืออะไรบางอย่างไปแล้วเคย celebrate คริสต์มาสที่อังกฤษยัง อย่างเลยครับ อ๋อ นี่จะเป็นคริสต์มาสแรกที่อังกฤษชอบความแบบเฟสทีฟของคริสต์มาสหรืออะไรอย่างงี้ไหม ก็ชอบนะครับ ที่ว่ามันมีบางคน คือเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีทรมาเยอะจากคริสต์มาส เอางี้มันเหมือนเทศกาลใหญ่ๆเวลารวมญาติอะคือบางทีเขาจะถามคำถามที่เราไม่อยากตอบอะเช่นแบบว่าแบบเมื่อไหรจะแต่งงาน จะ relate คริสต์มาสกับการรวมญาติ อ๋อ แล้วมันก็อาจจะพ่วงมากับทรมาบางอย่าง การเผชิญหน้ากันของทั้งญาติพวกความสำเร็จมันจะถูกเอามาวัดกันนะ The winter season can be a difficult time for LGBTQIA+ people who have to face unaccepting families นี่เป็น LGBTQ+ โอเคบ้านพี่อาจจะยอมรับ แต่ว่าญาติๆอาจจะแบบไม่ยอมรับคริสต์มาสจะเป็นช่วงที่พี่กลัวที่สุดนะหมายถึงว่าถ้าตอนที่พี่เป็นเด็กแล้วยังไม่ได้เป็นร่างเนี้ยยุคนี้ร่างนี้คือต่อให้เป็นแบบอาโกถ้าวันนี้อาเจกมาแล้วแบบใส่หมวกอะไรเหมือนเจกอยากใส่หรอแต่ถ้าตอนเป็นเด็กอะยุคที่เรา17แล้วอาเจกมาเงี้ยเราก็จะแบบอันเนี้ยทริกเกอร์หนักที่ทุ่งลุงฉันอยากมีห้องแบบนี้แต่ไม่ได้ป้ารู้หมดกูพูดเลยถ้าเกิดว่าคุณมีห้องอย่างเงี้ย อุ้ย มันเก๋ อ๋อ อะ เป็นห้องฟิลแบบวัยเราเติบโตมาอยู่นะ พี่มีแปะแบบโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย พูดด้วยความภูมิใจทันยุคที่เหมือนแบบเวลาชอบศิลปินคนไหนก็ต้องมาแปะโปสเตอร์แบบนี้ป่ะ เคยเห็นในหนังไม่เคยท บิลกินเกิดสมัยก่อนนะหน้าบิลกินจะอยู่ทั่วประเทศแบบนี้เลยนะ ฉันคิดว่ายุคนี้ก็อาจจะยังมีไหมหรือตอนนี้เด็กย้ายไปแบบบูฟไปอยู่ในแบบคอมพิวเตอร์ในวอลเปเปอร์ ก็บอกให้ ถ้าใครที่เป็นแบบแฟนคลับน้องแล้วมีอย่างเงี้ยลองแบบส่งรูปมาฉันว่ามันมีมันแบบว่า แต่ว่ามันน่า ที่แบบ รัก สติล นะ แบบคอลลาจ จับได้ไหม เธอทันเกมอย่างนี้ไหม ทันสุดๆ เธอทันเดอะซิมสมัยมันเป็นกล่องปะ นี่คือเนี่ย2005เนี่ยวัยเด็กของพี่ อุ้ย โอ้ย แล้วอีเกมระเบิดเนี่ยบิลกิ้นรู้จักไหมอีเกมระเบิด ำไม่ นี่ไม่ ไม่ ทัน คุ้นเลยครับ อุ้ยแล้วมันเราอยู่ในยุคที่เคอร์เซอร์เมาส์โคตรช้า ห้องนอนคุณเป็นสภาพนี้ไหมมีขนมด้วย อุ้ยอย่างน้อยเขาก็ออกกำลังกายนะ มันเป็นความคริสต์มาสจริง ๆ นะ ข้างเตียงอ่ะต้องมีแบบมินส์พายค่ะ เฮ้ย มันน่ารักกันมันทำเรียลอยู่นะ อุ้ยเธอทันอีนานั้นไหม เริ่มโตมาแบบการเล่น PS2 เล่นแต่ฟีฟ่าครับ เอาเลยสิ สมัยนั้นต้องเป็นวินนิ่งตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมวันป .3 ป .4 อะไรเงี้ย อ่ะ แต่ที่น่าสนใจคือนี่มันไม่ใช่บ้านคนเกรดคุณดู กินซอสไทยเท่านั้นเลย เราต้องติดฝาผนัง อันเนี้ยไม่ได้แค่เอเชียนเว้ย บ้านสตีเฟนก็ติดค่ะถึงจริงสตีเฟนเป็นแบบโลคีเอเชียนแต่เราแบบไม่รู้ มาเรียนเป็นไงบ้าง ก็ค่อนข้างเข้มข้นนะ ทำไมน้องถึงอยู่ตัดสินใจมาเรียนนะ เพราะว่าจริงๆแบบคืองานก็มีเยอะมากๆ แล้วก็แบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบกระพือมาก แต่ก็ยังมาเรียนอ่ะ มันเป็นจังหวะที่ความรู้สึกมันบอกว่าอยากมา2-3 ปีที่แล้วมันเป็นปีที่แบบของผมมันแบบต่อเนื่องมาเรื่อยๆมีโอกาสได้ทำหลายอย่างเล่นหนังจัดคอนเสิร์ตไปทัวร์คอนเสิร์ตทำอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันในเฟสซิ่งอะมันจะต้องมีเบรกอยู่แล้วก่อนมานี่ก็เล่นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เราออนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราจะไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบเป็นบิ๊กโปรเจกต์อยู่แล้วมันก็จะแบบทำงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากมาเรียนโทแล้วก็ไม่มาเรียนเวลาเนี้ยปีนี้เพื่อนมาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคงไม่ได้มาแล้วน่าจะเป็นแบบโอกาสสุดท้ายในการแบบใช้ชีวิต ก็ดีใจที่วิกขึ้นมานะ นับถือใจน้องด้วยเพราะว่าแบบมันต้องชาเลนจิ้ง ต้อง มาก กัด อะ ฟันมา มันยาก ต้ง อยู่ ส นะ ม งานก็ยังทำอยู่ไปด้วย เป็น ครับ เนืองๆไปเลย ใช่ แบบ MV ก็ถ่ายเพลงก็ปล่อย แล้วแบบเพลงก็แบบดีๆทั้งนั้นแบบว่ามา ต้องหนีจากสังคมเดิมๆมาเจอสำนักข่าวที่เลิฟอีกสงสารน้องจังเลยอะ ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนอังกฤษแบบพวกเราแบบนี้นะคะ มาเปิดประสบการณ์ต่างๆแบบ eye opening มากมายแบบนี้นะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ปรึกษาฟรีได้ที่ Go Uni เลยดูแลทุกระดับให้คำปรึกษาตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งมันแลนดิ้งถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ Go Uni มีอีเวนต์นะคะ Go Uni Application Day เปิดโลกเรียนต่อปอโทนะคะมาพูดคุยกับตัวแทนมหาลัย U Top กว่า 20 สถาบันแบบตัวต่อตัวเลยคุยเสร็จปุ๊บสมัครเรียนปั๊บนะคะงานนี้มีทุนแจกด้วยมีสิทธิ์รับสปอตออฟเฟอร์ในงานได้เลยงานฟรีปรึกษาฟรีนะคะวันที่ 16 มกราคมจัดที่โรงแรม Grand Center Point
Terminal 21 เนาะ BTS อโศก MRT สุขุมวิทตั้งแต่ 4 โมงเป็นต้นไปไปปรึกษาฟรีที่งานได้เลย ใครที่มี SOP อยู่แล้วเตรียมตัวมาอยู่แล้วเริ่มยื่นมือบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยได้ออฟเฟอร์ในงานได้เลยไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องประวิงอะไรใดๆนะคะโกยนี้จัดมาให้แล้วไปเจอกันชอบที่เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเหมือนแค่บ้านเฉยๆแต่มันแบบมันเป็นการเซเลบรตของแต่ละคอมมู LGBT คอมมู Asian คอมมู Indian แล้วก็ใดๆบ้านใน 2049 2049 ไก่อนาคต ไก่จะหดเหรอ หรือเป็นนกพิราบหรือเปล่า เราจะกินไก่หดกันทั้งหมด อาหารวันคริสต์มาส อันนี้ก็เป็นคริสต์มาสมีลมา 2040 ก็คือแบบเป็นความมินิมอลเลย มินิมอลตั้งแต่การตกแต่งต้นคริสต์มาสต่างๆ ใดมาจนถึงไก่เราก็มินิมอลสุด เบเชอร์ได้ไหม เบเตอร์ได้ ว่า better ๆ เฮ้ย even better สิ ปึ๊บคนกระโดดออกมาเลยนะ พี่ลูกก็มองเห็นอะไร นี่มัน MV ใหม่เนาะหรือเปล่า เฮ้ย ยิ่งดูยิ่งชอบเธอยิ่งเก่งยิ่ง 2040อะเรายังดู MV นี้กันอยู่เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูอะไปดูนะ ไม่ต้องรอถึง 2040 นะคะ ดูได้เลยตอนนี้ พี่ดุไหม อะไรนะ พี่ดุไหม มีความคาดเดายากไม่ได้เป็นเชิงดุแต่หมายถึงว่าเป็นเชิงแบบงอแงมาก แล้วปกติพี่ชอบคนดุหรือคนงอแงไหมอะคะ แล้วแต่จังหวะครับ พิชชี่ล่ะสตีเวนดุไหม ดุบ้างในบางเวลา แต่ว่าฉันดุกว่าก็เลยเจ้ากันทั้งหมดเป็น Exhibition Winter เฉยๆนะคะมิวเซียมเริ่มตรงนี้ เนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ เดินดูกันมาเป็นโซนพิเศษเฉยๆ ถ้าเราไม่โป๊ะแล้วใครจะโป๊ะ What does home mean to you เร็วเม้นหน่อยบ้านคืออะไร กุ๊กมากหรอเธอไม่รู้สึกว่ามันกุ๊กหรอเธอเป็นคนกลัวกุ๊กไหมกุ๊กกู กูว่าผีไม่ถามว่ากลัวกุ๊กไหมพี่ว่ากุ๊กไงกลัวกุ๊กผมไม่ได้กลัวกุ๊ก ไม่ต้องหารหรอก เป็นคนกลัวกุ๊กกูไหม บ้างครับถ้าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาจัดอย่างนี้ก็ไม่ ประวัติศาสตร์แวร์คุ้มคลีนเนอร์นะไดสันตั้งแต่แบบยุคอะไรอะ ยิ่งดูยิ่งชอบเธอ แม่คอมเมนต์มาว่าเมื่อกี้เขาสะดุดตามแบบมิวสิกวิดีโอเขาหรือเขาสะดุดจริง เล่นได้จริงปะ ทุกคนได้ยินตอนที่พี่พูดตอนเข้ามิวเซียมไปเดินผ่านรอบเดียวพี่พิชชี่เดินเลยนะรอบหนึ่งเดินยาวๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าบิวกินก็เห็นด้วยว่าเดินเลยนะเดินเลย เกมเมอร์มันเล่นได้จริงเขาถามแบบคนที่มาว่าแบบเวลาเข้าบ้านมาใส่รองเท้าหรือเปล่าคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่อลาวนะคะมันไม่ใช่ว่าฝรั่งเข้าบ้านมาแล้วต้องใส่รองเท้าทุกบ้านนะคะอันนี้ก็คือเป็นชาวไทยทั้งหมดเดินมาบิวกินถามห้องนั้นอะไรครับเนี่ยดูดิสเพลย์แบบของเยอะเต็มไปหมดเลยงั้นน่าจะเป็นห้องเก็บของ ในหนังสือไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าป้ายเมื่อกี้ คือเนื้อหาในหนังสือเหรอ ไปแล้ว 90% Arms เรา House เจอบ้านบิวกินแหละบิวกินชัวร์ เหมือนบ้านบิวกิน ใบปอใช้โป๊ครับอย่างนี้ไม่มีเลย พี่คิดว่าบิวกินนี่คืออย่างนี้เลยนะลูกคุณสุดลูกคุณคนจริง บ้านบิวกินหน้าตาแบบนี้เลยขาดแค่ตีจูเอีย เราถึงเป็นดีๆอะ บ้านแบบไฮโซแน่ๆเพราะว่ายุคแต่ก่อนแบบเนี้ยบนโต๊ะคริสต์มาสมีเนื้อใหญ่ขนาดเนี้ยแสดงว่าต้องวุ่ยคนสมัยเนี้ยจะชินว่าโต๊ะอาหารคริสต์มาสจะต้องเป็นแบบเนื้อไก่งวงเนื้อแบบว่าเนื้อแฮมเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่สมัยก่อนจริงๆอ่ะอีลี่ตัวจริงอ่ะหัวหมูแบบตุ๊ดจีนเลยจริงๆเป็นเทศกาลที่พหุวัฒนธรรมมาแต่ไหนแต่ไรอันนี้คือแบบเริ่มเป็นความแบบโต๊ะกลมอุ้ยนี่เขาเปลี่ยนทั้งหมดเป็นแบบเรื่องคริสต์มาสเลยนะ Neat is boring ค่ะ My mother is obsessed with neat หมกมุ่นกับทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมดทั้งหมดเลยเนี่ยห้องparlor base แต่มันเป็นความ British mom มากเลยนะ British mom during Christmas อะมนุษย์แม่ของทุกบ้านจะแบบเตียงต้องเรียบอันนี้ต้องเรียบเพราะเป็นซีซั่นรับแขก ถ้าเราเป็นคนสมัยก่อน ฉันจะเป็นอีนี้ ไม่ใช่ นี่คือ Instagram ของเรานะบิวกินก็กว่าเราจะได้รูปนึงไปแชร์ให้เพื่อนอะ ลงไม่ได้นะลูกครับบ้านแอบเข้ามาแอบ ถ่ายใหม่ แอบมองกล้องเลย ยายแม่บ้านคือโฟโต้บอมมากเลยอะ แม่บ้านเดินเข้ามาหน้าเป็นไงแม่บ้าน ว้าว ต้องกี่ชั่วโมงกว่าจะได้ออกมา Neat homes ฉันว่าไม่น่าใช่ เวลาเรามาเจออะไรแบบเนี้ย ครับ เราก็ต้องพยายามมองผ่านเลนส์สมัยก่อนบางทีพอเอาเลนส์ปัจจุบันมามองอะไรแบบเนี้ยมันจะถูกเรียกเป็น what ladies do
ladies should not go out to work. Their work is in the house. You should be as quiet as a mouse. ถูกต้อง ก็เป็นยุคสมัย เธอบิวกินจะแปลอย่างนี้อยู่หรอเพราะว่าพี่จะไม่คุยด้วยนะ ดูอีกแล้วเหรอ ดูอีกแล้วเหรอ แล้วยิ่งดูยิ่งชอบนะวันนี้บ้านพี่พี หรอ เธอว่าไงบ้านนี้เป็นบ้านพีพีได้ไหม บ้านพีพีอ่ะได้อยู่นะได้ สวยนะมันเก๋ ได้อยู่ แล้วภาพคือเป็นแบบพีพีแบบนั่งแบบ เพราะว่ามีเสื้อแบบอย่างเงี้ยลกๆอย่างเงี้ยบ้านพีพีได้ มันได้นะถ้าเป็นบ้านพี่พีเรามาเยี่ยมเสร็จปุ๊บเขาเปิดเขาก็จะออกมาจากหน้าต่างกันนะอย่ามองเล็บ มิวเซียมเนี่ยใครจะมาจะบอกว่ามาที่นี่ให้เสียงดังเพราะว่าเขาจะขอให้เราดูนี้ก่อนมาโปรโมทหน่อยโปรโมทถึงนี้เลย ปล่อยเพลง2 เพลงนะครับตอนอยู่ที่นี่มีเพลง Golden Hour เพลงใหม่ชื่อเพลงยิ่งดูยิ่งชอบนะครับ ยิ่งดุอะไรนะยิ่งดุอะไรนะ ยิ่งดูยิ่งชอบ ยิ่งดุยิ่งชอบ ยิ่งชอบ ไปดู MV พี่ว่าเดินเยอะสุดในชีวิตของบิวกิ้นหรอ เดินเยอะมาก ยังไงก็อย่าลืมฝากไปติดตามเพลงใหม่ของบิวกินด้วยนะ คลิปนี้ลงเนี่ยเพลงน่าจะเพิ่งออกแบบสดๆร้อนๆเลยรวมถึงเพลง Golden Hour ก่อนหน้านี้ด้วย ก็ติดตามบล็อกมาของชีปีชีด้วย โอ้ยน่าจะหลังคลิปนี้ลงเนี่ยวีคหน้าพิชจะเริ่มย้ายบ้านแล้วพิชจะรันคลิปลงทุกวันตั้งแต่วันคริสต์มาสจนถึงสิ้นปีบล็อกมาสปีนี้กูตาย จริงๆเอฟเนี้ยเป็นลอนดอนมีเรื่องเล่าเอฟสุดท้ายของปีสเปเชียลมากได้ ขอบคุณครับ มีน้องบิลกินมา ซุปเปอร์แท็กเราเลยค่ะเพราะเราไม่มีสปอนเซอร์เลยแหละเราไม่เคยมีสปอนเซอร์ กำลังแบบว่าเป็นเอฟสุดท้ายของปีแล้วมีอะไรอยากจะฟอกบ้าง อยากจะฟ้อง อยู่กับบิลกินเยอะไปหน่อยตอนเนี้ย มีอะไรจะฟ้อง มีอะไรจะฟอกบ้าง อยาก ค จะ นบ้าง อยากจะฟ้องว่าขอให้ทุกคนพูดให้ช้าลง แล้วก็มีสติแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆละกันแล้วก็ดีใจที่มาติดตามรายการเรามีเรื่องเล่าแล้วก็ทำให้แบบการเดินทางของเรามันมานานขนาดนี้นะคะ ก็ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของรายการที่มีอยู่2 คนแล้วก็มีน้องมาด้วยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนดูกันมาจนถึงตรงนี้นะทุกคนที่ดูกันอยู่ไม่ว่าจะดูจะซุปเปอร์แตงหรือจะอะไรคือขอบคุณมากๆจริงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันบายอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บล็อกมาสไปด้วยบายบายงงแงงงแง ทีเซอร์อันนี้เป็นทีเซอร์เบื้องหลัง ทีเซอร์เบื้องหลังเพลง เบื้องหลังจะได้ไปปล่อยว่าแขกรับเชิญไงปริศนา แบบดูไม่ออกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเอฟนี้คือ ดูไม่ออกเล ใช่ ย เห็นเดี๋ยวคอยดูนะเขาเห็นเขาบอกว่าเห็นตรงนี้เรารู้แล้วว่าใครไปกิน สุด ข้าวย อ จบ ด